สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ติดตั้งโปรแกรมที่ต้องใช้ไปแล้วเกี่ยวกับภาษา Go นะครับคลิปนี้ก็จะมาเริ่มเขียน Hello World กันแล้วก็ไม่ได้ยากขั้นแรกให้เราทำการเปิดโปรแกรม VS Code ก่อนครับก่อนอื่นผมขออนุญาตเปิดโปรแกรมซูมหน้าจอสักครู่หนึ่งเราต้องเปิดโปรแกรม VS Code ขึ้นมาก่อน Visual Studio Code หลังจากที่เปิดโปรแกรม Visual Studio Code ขึ้นมาแล้วให้ทำการสร้างโฟลเดอร์งานครับผมจะสร้างไว้ที่ Desktop เลยคลิกขวา New Folder ตั้งชื่อว่า Go Basic แล้วกันติดกันเลยครับแล้วก็ไปที่โปรแกรม Visual Studio Code ทำการไปหลังจากนั้นก็ทำการ add โฟลเดอร์งานเนี่ยเข้ามาใส่ในโปรแกรม VS Code ครับกดที่ไฟล์ Open Folder แล้วก็ไปเลือกโปรแกรมเลือกโฟลเดอร์งานของเราเลยครับแล้วก็ Select Folder ใส่เข้ามาเลยทีนี้เวลาเราสร้างไฟล์ในนี้ก็จะมาสร้างในโฟลเดอร์นั่นแหละครับผมจะสร้างเป็นmain.go แล้วกันตั้งชื่อไฟล์ main.go นะครับหลังจากนั้นก็ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็ให้เซิร์ชใน Google ได้ครับGoogle Go Hello World เหมือนก๊อปโค้ดชาวบ้านเข้ามาอันนี้เป็นขั้นพื้นฐานเลยให้เราทำการ Copy ไปแล้วได้เลยครับมีปุ่ม Copy ตรงนี้ให้หรือว่าจะ Copy ก็ได้คัดลอกครับแล้วก็ทำการวางโค้ดที่เราก๊อปมาไว้ตรงชื่อแพ็กเกจนี่ตรงกับชื่อไฟล์นะครับสักครู่หนึ่งนะฮะไม่ต้องครับไม่ต้องผมลืมโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับทำการ import ftm ออกมาแล้วก็ ftm print ln นี่ก็คือ new line นะครับขึ้นแถวใหม่แล้วก็ hello world วิธีรันก็ให้ทำการเปิด terminal ขึ้นมาใน Visual Studio Code นี่แหละง่ายดีเราจะได้ไม่ต้องไปเปิดที่อื่นกด new terminal ก็จะได้เปิด terminal ด้านล่างมาหลังจากนั้นให้เราทำการ go run ตามด้วยชื่อไฟล์ครับชื่อไฟล์เราชื่อ main.go ใช่ไหมครับรอสักครู่หนึ่งรอให้เจ้าตัว Go เนี่ยทำการ execute แล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้ก็จะทำการ run hello world ออกมาคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับง่ายๆแค่นี้แหละคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันข้างหน้าครับข้างหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้ตัวแปรควบคู่ไปกับการปริ้นนะครับการบวกเลขต่างๆคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ